ที่ผมเลือกเพลงนี้เพราะผมรู้สึกว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่และเป็นความรักแล้วก็มีความรักที่เหลือล้นแม้เราจะเป็นคนบาปพระองค์ก็ยังรักเราพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักนั้นที่มีให้กับเราตั้งแต่เล็กจนโตผมไม่เคยประสบกับสถานการณ์ผมรู้สึกว่าขัดสนนะว่าผมอาจจะไม่ได้มีมากเท่าคนอื่นแต่ผมไม่เคยขาดอะไรพระเจ้าทรงเลี้ยงดูผมแม้แต่พระองค์แม้แต่ครับพระองค์เนี่ยแม้แต่โทก้าเนี่ยครับมาอยู่ที่อเมริกาก้าก็ไม่รู้ว่าชีวิตของก้าจะเป็นไงแต่ว่าก้าก็มีครอบครัวใหญ่ที่คริสตจักรแห่งนี้ที่คอยดูแลก้าตลอดเพราะพระเจ้าทรงวางแผนการไว้สำหรับทุกคนก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องลุกขึ้นยืนอีกรอบนะที่จะเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงเพลงนี้ Please rise so we can lift His name up once againสำหรับเจ้าครับ